ช่วยด้วยไฟไหม้เสียงที่ไม่มีใครได้ยินกลับดังชัดสำหรับในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ยินเสียงของเด็กชายที่อยู่ไกลกว่า800กิโลเมตรในวันที่ไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านชาวอาขาบนยอดดอยที่ไม่มีใครเข้าถึงไม่มีข่าวออกไปไม่มีใครรับรู้มีเพียงในหลวงที่พระราชทานความช่วยเหลือในทันทีลีอายุจือบายังจำได้ดีแม้เวลาผ่านไป20 ปีแต่สิ่งที่เขายังสงสัยจนถึงทุกวันนี้ทุกเสียงของความเดือดร้อนท่านรู้ได้อย่างไรหรืออาจเพราะไม่ใช่เสียงที่แค่ได้ยินแต่เป็นเสียงที่ท่านรับรู้ได้ด้วยใจเรื่องราวของพ่อจะอยู่กับเราตลอดไปฟังเรื่องดีๆของพ่อทุกวัน70 เรื่องที่ TheStoryOfFather.com ไทยประกันชีวิต